ง่ายมากเลยเราก็เคยเป็นคนนั้นแล้วเราไม่มั่นใจมากๆด้วยแล้วแต่เราอยากเป็นคนที่แบบปังมากขึ้นเราอยากเก่งขึ้นเราอยากแบบมีชีวิตที่ดีตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนตอนที่เราจะเข้ามหาลัยเราก็เลยคิดว่าเนี่ยมหาลัยนี้แหละจะทำให้เราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นทำให้เราแบบเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่กล้าเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำงานแล้วก็ส่งตัวเองเรียนก็เลยไปทำงานเซเว่นทำงานร้านสะดวกซื้อจนแบบเราก็ได้เงินค่าเทอมมาก้อนหนึ่งเราก็ไปจ่ายเรียนอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เห็นว่าเราแบบทำได้เราแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นเราเก่งมากขึ้นเรากล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้รับโอกาสมาเรื่อยๆด้วยพูดตรงๆว่าโอกาสมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเราก็พยายามทำในหลายๆอย่างสวัสดีครับอีสแบงกี้นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการระบายกับแบงค์นะครับก็ EP นี้ก็คือเดินทางมากันแบบหลายครั้งแล้วเราก็ได้ไปเห็นอินสปิเรชันแล้วก็ได้ไปเห็นแง่คิดความคิดของแขกรับเชิญต่างๆนะครับจะบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้นะครับเป็นนักแสดงที่แถวต้นระดับโลกเราได้รับเกียรติเขามาพูดเลยว่ายากมากกว่าจะขอคิวได้กว่าจะไปอ้อนวอนกว่าจะไปขอ เขาเลิกออกเสียงแล้วนี่ป่วย ไม่ได้ป่วยนะก็คือกว่าจะได้แขกรับเชิญคนนี้มาคือยากมากแล้วขอเกริ่นอีกนิดนึงว่าแขกรับเชิญคนนี้นะครับก็คือผมเนี่ยก็มีความสนิทสนมเป็นอย่างมากแล้วผมก็รู้ว่าเขาเนี่ยจะชอบในเรื่องของศิลปะธรรมชาติอยู่แล้ววันนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะครับแล้วเขาก็จะมาสร้างอินสปิเรชันอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเปิดตัวแขกรับเชิญนะครับสวัสดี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 ครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะฮะจะบอกว่ามอสหลงมาทั้งทีแล้วก็ต้องอลังการนิดนึงเพราะว่าเขาเนี่ยโยนโจทย์มาให้ผมว่าเขาชอบทะเลเขาชอบดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเขาอยากได้บรรยากาศที่ธรรมชาติอยากได้ความแบบเขาเรียกว่าแบบกลิ่นของธรรมชาติสถานที่นี้ตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์นะฮะแต่ผมพูดตรงๆว่าทำไมแบบคลิปอื่นเขามีเก้าอี้นั่ง ผมต้องยืนด้วยไม่เอาจริงอยากนั่งเหมือนกันแต่ว่าเก้าอี้มันนั่งไม่ได้ก็งงว่าอ้าววันนี้เราก็เลยจะมายืนเพื่อระบายกันได้ครับพร้อมไหมครับพร้อมครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วหยิบอุปกรณ์ครับนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับก็คือจะมีสีแล้วก็มีถุงพลาสติกอยู่ตรงนี้จริงด้วยอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีถุงพลาสติกให้คือด้วยความที่ผมไปดูในโซเชียลมาวิธีการระบายดอกไม้เนี่ยเขาสามารถใช้ถุงพลาสติกในการทำให้เกิดซิลูเอทที่มีความรูปลักษณะเหมือนดอกไม้ผมก็เลยเอาดอกไม้มาแล้วก็ทำมาจากพลาสติกคือต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้เลยก็คือเรื่องของขยะใช่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นขยะแบบที่เป็นมลพิษขยะมูลฝอยอะไรต่างๆคือมันมีมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยอยากเอาสิ่งที่ย่อยสลายยากเนี่ยมาเกิดประโยชน์ให้สูงสุดงั้นผมขอพูดผ่านบล็อกนี้แล้วกันนะฮะว่ารายการนี้แล้วกันว่าอยากให้ทุกคนนะครับแบบเริ่มต้นแล้วกันเริ่มต้นจากหยิบขยะของตัวเองเนี่ยไปลงถังให้ได้มันคือการเริ่มต้นที่ดีฮะเพราะว่าอย่างผมไปต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขามีการแบบคัดแยกขยะอย่างจริงจังแล้วเราก็อยากทำแบบนั้นบ้างก็เริ่มต้นด้วยการเอาขยะของตัวเองเนี่ยไปทิ้งมันคือการสร้างจิตสำนึกสิ่งแรกที่อยากรู้ถ้าสมมติว่าในถาดนี้สีไหนคือมีความเป็นตัวเองมากที่สุดสีแดงเข้มแล้วกันเพราะว่าเราเป็นคนที่พุ่งตรงเราดูเหมือนจะใจเย็นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนใจร้อนสีแดงมันให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นอะไรที่ดูตั้งไว้แล้วแบบมองเห็นได้ง่ายอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่พยายามแบบมาอยู่ในจุดที่ให้คนมองเห็นได้ง่ายก็สรุปคือสีแดงคือสีที่มีความเป็นมอสมากที่สุดใช่เอาแล้วถ้าสมมติว่าในถาดที่เธอถืออยู่อ่ะครับความสุขของเธอคือสีอะไรความสุขของฉันชอบสีเขียวมันจะทำให้เราแบบมีความสุขอย่างที่เราบอกไปแหละว่าเราชอบสีเข้มๆมันเวลามองแล้วมันสบายตามันแบบมันทำให้เราเงียบสงบอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนพูดตรงอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นคนสีแดงพอเราอยู่สีที่ตรงข้ามกับเรามันทำให้เรารู้สึกสงบเราอยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นความโลภของยูคือสีอะไรเราคิดว่ามันคงเป็นสีน้ำตาลไม่ถึงกับดำเพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนโลกสวยเนาะเราก็ไม่กล้าทำอะไรที่มันบาปบางทีสมมุติว่าถ้าเราแบบทำงานรับเงินมาใช้เงินอะไรเงี้ยมันอาจจะตอนนี้เราอาจจะอู้ฟู่แต่ทุกวันนี้เราทำงานได้เงินเอาเงินมาจ่ายอีกอันนึงเพื่อจะทำให้ตัวเองปังขึ้นทำให้ตัวเองดังขึ้นส่งเสริมตัวเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคือความโลภที่แบบมันหยุดไม่ได้ปกติเป็นคนโกรธง่ายโกรธยากยังไงบ้างเป็นคนโกรธง่ายมากขี้งอนแล้วกันเป็นคนขี้น้อยใจขี้โกรธแล้วก็เราจะโกรธในคนที่
กับคนที่เรารักแค่นั้นแล้วก็โกรธเพราะว่าทำไมเขาแบบพอเราคาดหวังเขาอะเรารักเขาเราคาดหวังกับเขาเยอะเกินบางทีคาดหวังว่าเขาต้องพูดแบบนี้เท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วแต่ก่อนเขาไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อยทำไมต้องเป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย แล้วความโกรธของเธออ่ะสีอะไร ของฉันว่าฉันคงจะเป็นสีม่วงแหละ หรอทำไมเป็นสีม่วง อย่างคนอื่นเขาบอกว่าสีม่วงคือความรักใช่ไหมผิดของฉันคือสีม่วงเพราะว่าอะไรปะเพราะสีม่วงฉันเป็นคนงอนแล้วจะเงียบจะนิ่งเงียบไปหมดเธอก็รู้ เพราะว่าอันนี้คือเราไม่รู้จะพูดยังไงอะไรต่อยังไงอะไรเงี้ยเราก็กลัวเห็นอะไรที่มันแย่ด้วยเขางอนไปงั้นแหละ แต่เราก็ไม่อยากให้มันแย่เราก็เลยพยายามจะเงียบ แล้วความหลงอ่ะ เธอว่าความหลงของเธอคือสีอะไร สีเหลืองมั้ง ทำไมอ่ะ เพราะความหลงมันจะมาแบบวาบอ่ะมันจะมาแบบวาบเดียวเลย ปุ อะ บปับเหรอ มันจะปุบปับไหมหรออาจจะไม่หรอกแต่ว่ามันจะมาแบบว่าทำให้เราลืมตัว อุ้ยเมื่อกี้ลืมถามเลยอ่ะโกรธที่สุดในชีวิตคือเรื่องอะไรอยากรู้อ่ะ หา ลืม ไม่รู้ว่าโกรธมากนี่ที่สุดในชีวิตไหมแต่ที่จำได้ฉันก็โกรธตัวเองเพราะว่าฉันเคยปัดการร้องเพลงครั้งหนึ่งไป คนเราทั่วไปไม่สามารถแบบเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราเท่าเรานะที่จะได้ไปขึ้นร้องเพลงบนเวทีได้แบบมีโอกาสได้ไปอัดเพลง หรือแบบมีโอกาสเข้าไปร้องกับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆดัง ๆ อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเราไม่พร้อมเลยเราก็ปัดไป เรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราขึ้นไปวันนั้น เราอาจจะแบบได้อย่างอื่นกลับมาอีกเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแล้วเราก็อาจจะได้ความกล้าเราอาจจะได้อะไรที่มันให้เรามามันเราต้องพร้อมแล้วเราก็ต้องแบบพุช สรุปง่ายก็คือ พอมีโอกาสเราก็เรา เรา ต้อง ควร ควร ต้อง ที่จะ พร้อม ใช่ เพื่อโอกาสที่เข้ามา ใช่ เพราะพอเวลาโอกาสที่เข้ามาเนี่ยพอเราไม่พร้อมเราก็จะมักจะเสียดายที่โอกาส ใช่ ที่ เราเสียดาย ทำไม่ ที่หลัง ได้ ใช่ แล้วทำยังไงให้พร้อม ก็คงต้องฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำละมั้ง ฉันอยากรู้ว่าเธออะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงยังไง เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าการที่เธอได้มาอยู่ในวงการบันเทิงแล้วได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้มาลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะอย่างน้อยสิ่งที่เธอพูดมันอาจจะสร้างอินสปิเรชันหรือว่าแรงกระเพื่อมอะไรบางอย่างให้กับผู้ฟังได้ ครับก้าวข้ามความกลัวของตัวเองออกมาแล้วกัน ฉันเป็นคนที่แบบโอ้ขี้เขินอะขี้กลัวขี้เขินไม่กล้าทำอะไรเงี้ยอะไรก็แบบไม่เอาทำแต่สิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่สิ่งที่ตัวเองเคยทำแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยมันทำให้บางทีมันไม่กล้าออกมาแล้วมันก็ไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมให้ฉันแบบเด้งโดดออกมาทำให้ฉันแบบไม่มาถึงตรงนี้ได้แน่ๆถ้าฉันไม่ทำสิ่งที่ฉันแบบกลัว พูดตรงนะการที่เราทำอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรที่แบบมันดีขึ้นอะยังไงชีวิตเราก็ไม่แย่ลงต่อให้มันดีขึ้นนิดนึงอย่างน้อยมันก็ดีขึ้น ดีกว่าไม่ดีขึ้นเลย ปกติเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจแบบนี้เลยปะ ไม่เลย หรอแล้วทำไมถึงมีความมั่นใจขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ อันนี้เขามั่นใจยัง มั่นใจนะ ฉันจะบอกว่าตอนแรกเลยอะที่แบบเข้าวงการมา เวลามีนักข่าวสัมภาษณ์อะฉันอะเกือบจะเป็นคนเดียวทั้งหมดที่ตอบคำถามนักข่าว แล้วเธอก็จะนั่งนิ่งแล้วก็พูดคำว่าครับแต่เดี๋ยวนี้พอนักข่าวถามหรือว่าเวลาเธอไปเจอแบบคนเยอะๆอะกลายเป็นเธอที่พูดมากกว่าฉันแล้วด้วยซ้ำ เอาเหรอ ใช่ฉันก็รู้สึกว่าเธอมีความแบบมีความกล้าแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองแบบสูงขึ้น อยากรู้ว่ามันอะไรถึงทำให้เธอมีความมั่นใจมากขึ้นขนาดนั้น ก็อย่างที่ฉันบอกแล้วว่าพอแต่ก่อนคือฉันก็มีความมั่นใจนะ แต่มันจะมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำแล้วปังคิดว่าแบบสิ่งเนี้ยฉันถนัดฉันต้องมั่นใจมากๆ คือทำอะไรที่อยู่ในเซฟโซนถูกไหม ใช่ อ่า แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือฉันความคิดเปลี่ยน ด้วยความที่ฉันอยู่ในสังคมที่แบบที่อีกสังคมนึงแล้วก็คนรอบข้างฉันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ฉันแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้น แบบเธอก็สอนฉันหลายๆคนสอนฉันแบบทำให้ฉันแบบเป็นคนที่คิดมากขึ้น แล้วก็มองเห็นแบบโลกหลายแง่มุมมากขึ้นทำให้ฉันรู้สึกคิดว่าการที่เราแบบมีความมั่นใจมันทำให้เรามันส่งเสริมตัวเราอะใครอะทำไมแบบดูน่ารักจังเขามั่นใจมากเลย อยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่เราโดยบางทีเราไม่รู้เขาแต่ถามว่าเขาก็เป็นแบบคนทั่วไปนะเขาแค่แบบร้องเพลงแล้วดูมีความมั่นใจทำไมเขาถึงมีเสน่ห์จังก็แน่นอนเขามีความมั่นใจมันทำให้เราแบบพราวออกมามันมีเสน่ห์มันทำให้แบบมีอะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากตัวเรา ความมั่นใจอ่ะสร้างให้เสน่ห์ขึ้นออกมาได้ ซึ่งเสน่ห์อ่ะมันคือความเป็นตัวเองที่บางคนอ่ะอาจจะแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีหรือเปล่าจริงๆความมั่นใจสามารถสร้างเสน่ห์ได้พอเรายิ่งมั่นใจมากๆ
แล้วเวลาเราพูดอะไรออกไป เรามีความรู้สึกว่าคนนั้นอ่ะจะมีความชายอะไรบางอย่างออกมา แล้วก็เสน่ห์เนี้ยจะออกมาโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่ให้มีเสน่ห์ด้วยซ้ำสมมตินะว่าอยากจะบอกสำหรับคนที่เขาไม่มีความมั่นใจ หรือว่าอยู่ในเซฟโซนหรือว่าไม่กล้าออกมาแบบจากเซฟโซนอ่ะเธอมีคำแนะนำยังไงที่จะสามารถให้เขาอ่ะออกมาจากตรงนั้นได้ ง่ายมากเลยเราก็เคยเป็นคนนั้นแล้วเราไม่มั่นใจมากๆด้วยแล้วแต่เราอยากเป็นคนที่แบบปังมากขึ้น เราอยากเก่งขึ้นเราอยากแบบมีชีวิตที่ดี ตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนตอนที่เราจะเข้ามหาลัยเราก็เลยคิดว่าเนี่ยมหาลัยนี้แหละจะทำให้เราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นทำให้เราแบบเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่กล้าเราก็เลยแบบตั้งใจจะเข้าแล้วเราก็แบบพ่อแม่ก็ไม่อนุมัติอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำงานแล้วก็ส่งตัวเองเรียนก็เลยไปทำงานเซเว่น ทำงานร้านสะดวกซื้อจนแบบเราก็ได้เงินค่าเทอมมาก้อนหนึ่งเราก็ไปจ่ายเรียนอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เห็นว่าเราแบบทำได้เราแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นเราเก่งมากขึ้นเรากล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้รับโอกาสมาเรื่อยๆด้วยพูดตรงๆว่าโอกาสมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเราก็พยายามทำในหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบอัปเดตโซเชียลทำสิ่งที่แบบเป็นกระแสหรือทำในสิ่งที่แบบคนที่เราแบบติดตามอยู่เขาทำกันอย่างเช่นเราชอบดาราคนนี้มากเลยเขาทำแบบนี้เราก็ทำตามอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราละลายพฤติกรรมไปเลยทำให้เราแบบมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นไปเองลองทำตามเขาก่อนอย่างแรกอาจจะไม่ต้องตามเป๊ะก็ได้อาจจะทำแบบทำบ้างอันนี้เราชอบทำได้ทำไปก่อนเริ่มต้นจากดูคนที่เขาประสบความสำเร็จ ใช่ และเดินตามที่เขาทำอาจจะเดินตามไปก่อนแต่อย่าทิ้งตัวตนของเรานะเริ่มต้นง่ายๆคือสมัครโซเชียลก่อนดูว่าเขาทำอะไรอาจจะเริ่มจากทำในสิ่งที่เราไม่ต้องแบบกล้ามากขนาดนั้นเริ่มจากเรื่องง่ายๆอาจจะแบบลองเล่านิทานดูขำๆเนาะไลฟ์สดเล่านิทานไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ลองแบบเขาเรียกว่าทดสอบตัวเองเหมือนเลเวลก็ได้เป็นเหมือนเกมเลเวล1 5 10 20 30จนถึงขั้นบอสเลยออกมาเต้นเห็นหน้าแบบมันคือความกล้าแล้วออกจากเซฟโซนนั้นอย่ามัวโทษแบบโชคชะตาตัวเองอย่ามัวโทษเขาเรียกว่าอย่ามัวโทษตัวเองและอย่าโทษสิ่งข้างๆรอบตัวเองคือเราพยายามทำในสิ่งที่เราอยากได้เราอยากเป็นแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นมีเวลาให้1 นาทีนะครับตั้งเป้าหมายกับตัวเองอะไรก็ได้ในอีก3 เดือนข้างหน้าครับมีเวลาแค่1 นาทีนะพูดอะไรก็ได้ขอให้อีก3 เดือนข้างหน้าเราซื้อรถให้แม่ได้หุ่นดีขึ้นแสดงเก่งขึ้นแล้วก็คนรอบข้างเราทุกคนปังขึ้นหมดเลยแล้วก็เราปังขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยโอเคงั้นอีก1 อันมีเวลาให้1 นาทีเหมือนกันให้พูดกับตัวเองอะไรก็ได้ในอีก10 ปีข้างหน้ามอสดูอยู่นะครับก็ตอนนี้มอสอาจจะอายุ32 ปีก็คงจะเจ็บขาแน่ๆก็ขอโทษไปด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองอาจจะหน้าเหี่ยวลงก็ขอโทษเพราะว่าไม่ค่อยดูแลหน้าตัวเองแต่ว่ามั่นใจว่าตอนนั้นมอสคงจะสบายแล้วก็คงจะมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างคงจะนั่งกินนอนกินแล้วเพราะว่าเราคงจะรวยมากเพราะตอนนี้เราทำงานหนักมากๆแล้วตอนนั้นเราคงจะใช้เงินที่เราหามาแล้วเราคงคิดว่าพ่อแม่เราจะยังแข็งแรงมากๆอยู่คนที่เรารักจะยังอยู่กับเราแล้วก็เราจะยังมีความสุขเหมือนตอนนี้อยู่ก็หวังว่าถ้านายกลับมาดูจะบอกว่าขอบคุณนะที่พยายามทุกวันจนถึงวันนั้นโอเคดีมากก่อนสุดท้ายแล้วอยากให้เธอตั้งชื่อผลงานนี้หน่อยว่าผลงานที่เธอวาดมาในวันนี้เป็นยังไงบ้างและตั้งชื่อมันว่าอะไรหุ้ยสวยมากนี่ของฉันอันนี้นะครับทุกคนอันนี้นะฮะดูนะครับผมวาดเป็นดอกอะไรนะดอกชบามันเป็นดอกไม้ที่แบบดูสวยมากอะไรเงี้ยก็ผมตั้งชื่อว่าชั่ววูบที่นิรันดรก็ขอตั้งชื่อรูปนี้ว่าน่ารักดอกไม้แห่งความหวังเพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีความหวังแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเป็นที่พึ่งผมมีที่พึ่งเป็นดอกไม้ก็เลยคิดว่าก็อยากมอบดอกไม้เนี้ยเป็นความหวังให้กับทุกคนสุดท้ายถ้าเธอมีโอกาสได้เขาเรียกว่าทำบุญหรือว่า
สนับสนุนโครงการอะไรก็แล้วแต่เธออยากสนับสนุนโครงการอะไร หรือร่วมทำบุญที่ไหน ร่วมทำบุญที่บ้านเด็กกำพร้าที่ไหนก็ได้ทุกที่เลย ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าเด็กมันเป็นอนาคตของชาติเนาะก็ใครที่ดูอยู่นะครับผมฝากด้วยไปมูลนิธิเด็กกำพร้าครับ โอเคก็เดี๋ยวให้มอสเลือกแล้วเดี๋ยวเราขึ้นให้ว่าเป็นมูลนิธิไหน ครับ ใครที่สนใจอยากบริจาคก็สามารถบริจาคไปได้ในมูลนิธินั้นเลย ส่วนใครที่อยากรอประมูลนะครับก็เดี๋ยวจะมีการประมูลแน่นอน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมอสมากๆเลยที่ให้เกียรติมารับเชิญในรายการ ครับ ระบายกับแบงค์นะครับสนุกมากเก่งมาก ก็ได้ระบายสีได้คุยด้วย รายการระบายกับแบงค์นะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะได้อินสปิเรชันหรือว่าได้แง่คิดอะไรบางอย่างนะครับจากมอสนะครับก็ขอบคุณมอสด้วยใน EP ต่อไปนะครับแขกรับเชิญจะเป็นคนไหนนะครับก็อยากให้รอติดตามนะครับรายการระบายกับแบงค์เนี่ยจะออนทุกวันจันทร์เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องมองเบี้ยวนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใครที่อยากดูคลิปเป็นคนแรกๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ